กนกรีวิววันนี้ขอแนะนำไอเทมที่จะทำให้สายยางรดน้ำธรรมดาของคุณเจ๋งขึ้นกว่าเดิมเซตหัวฉีดพร้อมข้อต่อสวมเร็วในเซตประกอบด้วยหัวฉีดน้ำข้อต่อสวมเร็ว3ชิ้นติดตั้งง่ายแค่ต่อข้อต่อเข้ากับสายยางแล้วหมุนล็อกให้แน่นทั้ง2ด้านของสายยางและเอาหัวฉีดน้ำต่อเข้ากับข้อต่อสวมเร็วได้เลยจากนั้นเอาข้อต่อสวมเร็วเกลียวใน4หุ่นต่อกับก๊อกน้ำและนำข้อต่อสวมเร็วที่ต่อกับสายยางอีกด้านไปสวมหัวฉีดน้ำสามารถรดน้ำต้นไม้ได้ทั่วถึงโดยให้น้ำกระจายเป็นวงกว้างครอบคลุมทุกพื้นที่และยังเปลี่ยนฟิลการให้น้ำได้เพียงแค่บิดน้ำก็จะเป็นเส้นตรงพุ่งแรงจนสามารถล้างพื้นได้เลยวัสดุแข็งแรงทนทานผลิตจากวัสดุ ABS คุณภาพสูงใช้งานได้ยาวนานแน่นอน